น่าจะใส่ตัวติดกำแพงมาตั้งนานแล้วใช้สะดวกขึ้นเยอะเลยเครื่องดูดฝุ่นเดียมาตระกูล DX 700แต่รุ่นนี้เขาเป็นตัวโปรอัปเดตการใช้งานให้มันง่ายขึ้นพร้อมพลังดูดที่มันแรงกว่ารุ่นธรรมดาตัวนี้เขาจะเก็บฝุ่นระดับไมครอนเลยนะที่ไม่กวาดมันไม่สามารถเก็บได้อีกอันนึงที่พี่วังชอบเลยคือการเปลี่ยนด้ามยาวเป็นด้ามสั้นเขาจะมีตัวสลักล็อกอยู่นะครับทำตามคลิปได้เลยบ้านมีขนสัตว์หรือว่ามีเด็กเล็กเนี่ยตัวนี้มีประโยชน์มากเอาไปดูดฝุ่นตามซอกโซฟาเตียงหรืออาจจะเป็นบนรถก็ได้นะเครื่องดูดฝุ่นที่เวลามันหยิบง่ายใช้ง่ายเนี่ยเราก็อยากทำความสะอาดบ้านบ่อยๆใช้เสร็จก็อย่าลืมพันสายให้เรียบร้อยก็จะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้ทุกคนแล้วรุ่นนี้เขาให้ตัวติดกำแพงมาด้วยครับติดปุ๊บก็เอาไปวางได้เลยใครอยากได้ความสะดวกแบบนี้จิ้มเลยตะกร้ามุมซ้ายด้านล่าง